พวกเราที่ติดตามเรื่องราวทางการทหารหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆน่าจะคุ้นเคยกับภาพการทำศึกบนน่านฟ้าจากในหนังฮอลลีวูดกันเป็นอย่างดีเนาะคะครับโดยเฉพาะพวกฉากด็อกไฟท์ใช่ค่ะฉากที่เครื่องบินรบ2 ลำบินโฉบเฉี่ยวพลึกแพงไปมาเพื่อหาจังหวะเข้าไปอยู่ด้านหลังของอีกฝ่ายให้ได้เพราะนั่นคือจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดในการล็อกเป้าแล้วก็ยิงทำลายเลยครับแต่พอเห็นภาพการไล่ล่าจี้ท้ายแบบนี้บ่อยเข้ามันก็เลยนำมาสู่คำถามคลาสสิกที่หลายคนมักจะสงสัยว่าคือในเมื่อการถูกจี้ท้ายมาอันตรายขนาดนั้นทำไมเครื่องบินรบถึงไม่ติดต้องจรวดให้ยิงถอยหลังไปเสียเลยล่ะคะปัญหาก็น่าจะจบฟังดูเป็นวิธีแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินที่น่าสนใจนะครับใช่ไหมล่ะคะวันนี้เราก็เลยมีกองข้อมูลที่น่าสนใจมากค่ะเป็นการเจาะลึกข้อมูลจากทั้งเปเปอร์งานวิจัยด้านวิศวกรรมการบินบันทึกประวัติศาสตร์ยุทธวิธีทหารยุคสงครามเย็นไปจนถึงการวิเคราะห์เทคโนโลยีการรบสมัยใหม่เพื่อหาคำตอบให้ได้นะครับว่าทำไมไอเดียที่ฟังดูเรียบง่ายแบบนี้ถึงไม่ถูกนำมาใช้งานจริงในโลกของการบินรบค่ะคือต้องบอกก่อนว่าแนวคิดเรื่องจรวดยิงไปด้านหลังเนี่ยไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะคะไม่เลยครับในช่วงยุคสงครามเย็นเนี่ยซึ่งเป็นยุคที่การรบทางอากาศยังเน้นการไล่ล่าระยะประชิดทั้งฝั่งชาติตะวันตกแล้วก็ฝั่งโซเวียตเคยเอาแนวคิดนี้มาศึกษาอย่างจริงจังเลยครับแสดงว่าเคยมีความพยายามจะสร้างมันขึ้นมาจริงๆใช่ครับมีการร่างแบบและทดสอบทางวิศวกรรมเลยเพราะในทางทฤษฎียุคนั้นการมีอาวุธที่โจมตีกลับไปด้านหลังได้ทันทีมันคือไพ่ตายเลยนะครับสามารถพลิกสถานการณ์ได้ในเสี้ยววินาทีเลยถูกต้องครับแต่บทสรุปของการทดลองเหล่านั้นกลับชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยก็คือต้องพับโครงการเก็บเข้าลิ้นชักไปครับแทบจะไม่ถูกนำมาใช้งานจริงในระดับปฏิบัติการเลยถ้ามหาอำนาจทั้งสองฝั่งในยุคนั้นพยายามทำแล้วแต่ต้องพับแพลนไปแสดงว่ามันต้องมีกำแพงทางวิศวกรรมที่ใหญ่มากๆขวางอยู่แน่ๆค่ะใหญ่มากครับปัญหาแรกเลยก็คือเรื่องของระบบเรดาร์เหรอคะคือปกติเวลาเราขับรถยนต์รถสมัยนี้ยังมีกล้องมองหลังหรือเซ็นเซอร์ติดมาให้เป็นมาตรฐานเลยนะคะทำไมเครื่องบินรบมูลค่ามหาศาลถึงหาพื้นที่เล็กๆท้ายเครื่องติดเรดาร์ได้ไม่ใช่ไหมครับใช่ค่ะแค่ติดเรดาร์เพื่อยิงจรวดไปด้านหลังมันยากตรงไหนคะคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่พื้นที่ว่างครับแต่อยู่ที่ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเหมาะสมกับการทำงานของเรดาร์หรือเปล่าสภาพแวดล้อมมันไม่ให้ใช่ครับลองนึกภาพตามนะครับจมูกหรือหัวเครื่องบินคือตำแหน่งที่ดีที่สุดในโลกสำหรับติดเรดาร์หลักเพราะมันไม่มีอะไรมาบังใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับพื้นที่หน้าตัดกว้างเคลื่อนแม่เหล็กไฟฟ้าแผ่ออกไปด้านหน้าได้อย่างอิสระทำให้เรดาร์ด้านหน้ามีระยะตรวจจับไกลถึง150 ถึง 200 กิโลเมตรเลยโหไกลมากแต่ในทางกลับกันครับบริเวณท้ายเครื่องบินคือจุดที่ย่ำแย่ที่สุดโครงสร้างมันซับซ้อนกว่าเหรอคะครับมันเต็มไปด้วยปีกหางเสือแนวดิ่งหางเสือระดับแล้วก็ลำตัวเครื่องบินที่ทอดยาวบังอยู่สิ่งเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นกำแพงไปบล็อกสัญญาณเรดาร์ใช่ครับสัญญาณกระเจิงไปคนละทิศคนละทางเลยแถมด้านหลังยังมีเครื่องยนต์ไอพ่นอีกซึ่งปล่อยความร้อนสูงมากความร้อนมหาศาลเลยครับแล้วก็มีคลื่นรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาตลอดเวลาด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้เรดาร์พังพอดีนะคะประสิทธิภาพตกลงอย่างรุนแรงเลยครับจากระยะ200 กิโลเมตรด้านหน้าอาจจะหดเหลือแค่20 ถึง 30 กิโลเมตรด้านหลังหายไปเยอะมากนะคะนั่นครับซึ่งในความเร็วระดับการบินรบเนี่ยระยะแค่นี้แทบจะเรียกได้ว่าตาบอดไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยครับไร้ประโยชน์ในการรบจริงเข้าใจแล้วค่ะจาก100 กว่ากิโลเหลือแค่20 กิโลแต่ในโน้ตจากรายงานการทดสอบอาวุธที่เรามีระบุไว้ด้วยนะคะว่าต่อให้แก้ปัญหาเรดาร์ตาบอดได้การกดยิงจรวดออกจากส่วนท้ายของเครื่องก็ยังต้องเจอกับฝันร้ายทางฟิสิกส์อีกอันตรายจากไอพ่นครับใช่กลศาสตร์ของหลายบริเวณนั้นมันส่งผลกระทบกับการยิงอาวุธยังไงคะคือเครื่องยนต์ไอพ่นเนี่ยมันไม่ได้แค่พ่นควันออกมานะครับแต่มันพ่นมูลอากาศที่ถูกอัดและจุดระเบิดด้วยความร้อนสูงจัดออกมาระดับซูเปอร์โซนิกเลยใช่ไหมคะใช่ครับกระแสอากาศที่พุ่งออกมาแรงมากอุณหภูมิก็สูงพอจะหลอมละลายโลหะหลายชนิดได้เลยโหแล้วถ้าเรายิงจรวดออกไปตรงนั้นล่ะคะจรวดลูกนั้นก็จะต้องแหวกผ่านกำแพงความร้อนแล้วก็กระแสลมหมุนวนที่ปั่นป่วนสุดๆไปให้ได้ครับซึ่งปกติจรวดมันต้องอาศัยอากาศพลศาสตร์ในการทรงตัวใช่ไหมคะถูกต้องครับเมื่อต้องพุ่งสวนกับความปั่นป่วนระดับนั้น
ปีกและครีบบังคับทิศทางของจรวดก็จะทำงานไม่ได้ แปลว่าจรวดจะเสียศูนย์เหรอคะ ครับ มันจะเริ่มแกว่ง หมุนคว้าง แล้วที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งนักออกแบบกลัวมากก็คือ มันจะตีกลับมาชนเครื่องบินตัวเองใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ จรวดอาจสูญเสียการควบคุม แล้วถูกกระแสลมพัดตีกลับมาปะทะกับโครงสร้างเครื่องบินตัวเอง เอาดินระเบิดไปปล่อยตรงที่อากาศแปรปรวนที่สุด มันขัดกับหลักความปลอดภัยขั้นพื้นฐานของการออกแบบอากาศยานเลยครับ กลายเป็นว่าศัตรูยังไม่ทันยิง เราอาจจะโดนจรวดของตัวเองทำลายไปก่อนแล้ว ไม่คุ้มความเสี่ยงจริงๆค่ะ ไม่คุ้มเลยครับ เลยค่ะคำว่าทุกกิโลกรัมมีค่า กฎเหล็กของการบินเลยครับ ถ้านักออกแบบยอมฝืน สร้างระบบที่แข็งแรงพอจะทนแรงกระแทกจากไอพ่นได้ มันจะกระทบกับเรื่องน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนคะ กระทบอย่างมหาศาลเลยครับ คือการสร้างระบบยิงถอยหลังเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาท่อเหล็กไปติดไว้ที่หางนะครับ ต้องทำอะไรบ้างคะ มันต้องรื้อระบบของเครื่องบินใหม่หมดเลย ต้องเดินสายไฟสายเคเบิลรับส่งข้อมูลที่ทนความร้อนสูง ลากยาวไปจนถึงท้ายเครื่อง ต้องเพิ่มคอมพิวเตอร์ ระบบระบายความร้อนสำหรับเรดาร์หลัง แล้วก็ต้องสร้างรางยิงที่แข็งแรงพอจะยึดจรวดไว้ท่ามกลางแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์อีก ฟังดูน้ำหนักน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ เยอะมากครับ แล้วน้ำหนักพวกนี้มันไปถ่วงอยู่ด้านท้ายเครื่อง อ๋อทำให้จุดศูนย์ถ่วงเสียสมดุล ใช่ครับ สิ่งที่ตามมาคือ เครื่องบินจะสูญเสียความคล่องตัว เลี้ยวได้ช้าลง เปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้น แล้วก็ทำให้ระยะทางในการปฏิบัติภารกิจลดลงได้ด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ในมุมมองของวิศวกรเนี่ย การเอาน้ำหนักและประสิทธิภาพการบินทั้งหมด ไปแลกกับโอกาสเพียงน้อยนิดที่จะได้ยิงจรวดถอยหลัง มันเป็นการลงทุนที่ขาดทุนย่อยยับเลยครับ พอพิจารณาจากข้อจำกัดทางฟิสิกส์และโครงสร้างทั้งหมดนี้ ก็เริ่มเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่าทำไมไอเดียนี้มันถึงไม่เวิร์ก ครับผม แต่ทีนี้ข้อมูลของเราพาขยับจากมุมมองของวิศวกรไปสู่มุมมองของนักยุทธวิธีทางการทหารกันบ้างค่ะ ในบทความวิเคราะห์การรบยุคใหม่ มีการพูดถึงการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมาก การเข้าสู่ยุค BVR ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โลกความเป็นจริงได้ก้าวข้ามยุคของการบินไล่ล่าระยะประชิดไปแล้ว ทฤษฎี BVR หรือ Beyond Visual Range เนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนกฎเกณฑ์บนท้องฟ้าไปยังไงบ้างคะ BVR คือการรบในระยะที่ไกลเกินกว่าระยะสายตาครับ จุดนี้แหละที่ทำให้แนวคิดการยิงจรวดถอยหลังกลายเป็นเรื่องล้าสมัยไปเลย แปลว่าไม่ได้บินจี้ตูดกันแบบในหนังแล้ว ไม่หรอกครับ ในยุคปัจจุบัน เครื่องบิน2 ลำอาจจะต่อสู้กันขณะที่อยู่ห่างกันถึง50 กิโลเมตร 80 กิโลเมตร หรือมากกว่า 100 กิโลเมตรเลย เซ็นเซอร์แล้วก็เครือข่ายเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีแทนครับ อ๋อ กลายเป็นสงครามของข้อมูลไปแล้ว ครับ กฎเหล็กของการรบยุคใหม่คือ เห็นเป้าหมายก่อน ล็อกเป้าหมายก่อน และยิงอาวุธก่อนครับ ใครทำได้ก่อนคนนั้นชนะ ฝ่ายนั้นจะครองความได้เปรียบเบ็ดเสร็จในสมรภูมิครับ แปลว่าถ้ามีนักบินคนไหน ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ศัตรูบินเข้ามาจี้ติดด้านหลังในระยะประชิดได้ นั่นหมายความว่า หมายความว่าระบบเตือนภัยตั้งแต่ระยะ100 กิโลเมตรของเขาล้มเหลวไปหมดแล้วครับ ถือว่าเป็นระยะอันตรายสูงสุด ในสถานการณ์แบบนั้นตำราทางยุทธวิธีเขาสอนให้นักบินรับมือยังไงคะในเมื่อมันไม่มีจรวดยิงถ่ายหลังให้ใช้ ในวินาทีที่รู้ตัวว่าศัตรูอยู่ด้านหลัง และกำลังจะล็อกเป้า สิ่งเดียวที่ต้องทำคือเลี้ยวหลบครับ ใช้ความคล่องตัวของเครื่องบินหลบหลีกให้เร็วที่สุดใช่ไหมคะ หักเลี้ยวอย่างรุนแรง ดิ่งพสุธาหรือปล่อยเป้าลวง เพื่อสลัดให้หลุดจากการล็อกเป้า การพยายามหาจังหวะยิงสวนกลับไป ตอนที่ตัวเองกำลังเป็นเป้านิ่งเนี่ยถือเป็นความผิดพลาดทางยุทธวิธีอย่างร้ายแรงเลยครับ เครื่องบินยุคใหม่ถูกออกแบบมาให้ทำลายภัยคุกคามตั้งแต่ระยะไกล แล้วก็เอาตัวรอดมากกว่าจะมาแลกหมัดกันในระยะประชิดเนาะคะ ถูกต้องครับ แต่ถึงอย่างนั้นวิศวกรเขาก็ไม่ได้ละเลยความเป็นไปได้ที่ว่า บางครั้งการรบระยะใกล้ก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ ครับ ในเอกสารเทคโนโลยีอาวุธก็มีระบุวิธีแก้ปัญหานี้ไว้เหมือนกัน ใช่ค่ะ คือแทนที่จะสร้างกลไกฝืนธรรมชาติอย่างการยิงจรวดถอยหลัง พวกเขาเลือกพัฒนาจรวดที่ประสิทธิภาพสูงกว่าขึ้นมาทดแทน ที่เรียกว่า High G Missile จรวดที่รับแรง G ได้สูงมาก ใช่ค่ะ กลไกของจรวดประเภทนี้มันเข้ามาอุดช่องโหว่ได้ยังไงคะ ๆ คือวิศวกรเขาเลือกที่จะย้ายความซับซ้อนไปไว้ที่ตัวจรวดแทนเครื่องบินครับ จรวดแบบ High G มีความคล่องตัวสูงมาก มันถูกยิงออกไปด้านหน้าของเครื่องบินตามปกติเลยครับ
ซึ่งเป็นทิศทางที่ปลอดภัยเรดาร์ทำงานได้เต็มที่ไม่มีไอพ่นมารบกวน ใช่ครับ แต่ความมหัศจรรย์มันเริ่มหลังจากจรวดพุ่งออกจากรางยิงไปแล้ว มันถูกออกแบบมาให้ทนรับแรง G หรือ G-force ได้ในระดับที่มหาศาลมาก เพื่อให้มันเลี้ยวได้รุนแรงเหรอคะ ใช่ครับ มันสามารถหักเลี้ยวโค้งกลางอากาศด้วยมุมที่แคบและรวดเร็วมาก เพื่อวาดวงกลับไปไล่ล่าเป้าหมายที่อยู่ด้านข้าง หรือบินไล่หลังมาได้อย่างแม่นยำเลย โห คือยิงไปข้างหน้าก่อนแล้วให้จรวดมันหาทางเลี้ยวกลับไปจัดการศัตรูเอง ครับ เป็นการแก้ปัญหาด้วยการยิงไปในทิศทางที่ปลอดภัยที่สุด และปล่อยให้ความฉลาดของจรวดทำหน้าที่ของมันไป ฉลาดมากค่ะ นอกเหนือจากตัวจรวดที่เลี้ยวกลับได้แล้วเนี่ยยังมีข้อมูลเรื่องการทำงานร่วมกับระบบเซ็นเซอร์รอบทิศทาง 360 องศาด้วยนะคะ ระบบหน้าจอแสดงผลที่หมวกนักบิน ใช่ค่ะ ระบบนี้มันช่วยให้นักบินสั่งการขีปนาวุธล้ำยุคพวกนี้ได้ยังไงคะ ในเมื่อเครื่องบินยังต้องบินพุ่งไปข้างหน้าอยู่ คือปัจจุบันเนี่ยมีเซ็นเซอร์และกล้องฝังอยู่รอบตัวเครื่องบินเลยครับ มันจะรวบรวมข้อมูลแล้วฉายภาพขึ้นไปบนหน้าจอที่หมวกของนักบิน สร้างการรับรู้แบบ 360 องศาเลย แปลว่านักบินมองทะลุตัวเครื่องบินออกไปได้เลยใช่ไหมคะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ทันทีที่ระบบตรวจพบภัยคุกคามด้านข้างหรือด้านหลัง นักบินแค่หันศีรษะไปมองเป้าหมาย ระบบเซ็นเซอร์ก็จะทำงานร่วมกับอาวุธ สั่งล็อกเป้าตามสายตานักบินทันที พอกดยิงจรวดไฮจีก็พุ่งออกไปด้านหน้าแล้วคอมพิวเตอร์ก็ส่งข้อมูลให้มันหักเลี้ยวไปหาเป้าหมายเอง ใช่ครับ เทคโนโลยีนี้ลบข้อจำกัดที่ว่าต้องหันหน้าเข้าหาศัตรูถึงจะยิงได้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ โอ้โห จากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า โลกแห่งวิศวกรรมการบินและยุทธวิธีของจริงเนี่ยล้ำลึกแล้วก็สมเหตุสมผลกว่าจินตนาการในหนังเยอะเลย ครับ การฝืนสร้างจรวดยิงถอยหลังที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง สรุปเร็วๆก็คือมี 4 เหตุผลหลักนะคะ 1. คือข้อจำกัดเรื่องเรดาร์ด้านหลังที่สู้ด้านหน้าไม่ได้เลย 2. คือความร้อนและแรงลมมหาศาลจากไอพ่น 3. คือเรื่องน้ำหนักและความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น และ 4 คือรูปแบบสงครามสมัยใหม่ที่ไม่เน้นการด็อกไฟอีกต่อไปแล้วครับ การแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดคือการพัฒนานวัตกรรมด้านอื่น อย่างจรวดไฮจีและก็ระบบเซ็นเซอร์มาทดแทน นี่สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่าสงครามทางอากาศยุคใหม่ เป็นสงครามของเทคโนโลยีและข้อมูลมากกว่าแค่ทักษะการขับเครื่องบิน จริงครับ และเมื่อเราเห็นพัฒนาการที่เปลี่ยนจากการใช้สายตามนุษย์ ไปสู่การพึ่งพาเซ็นเซอร์และจรวดอัจฉริยะแบบนี้ มันก็นำไปสู่สมมติฐานที่น่าสนใจมากๆสำหรับอนาคตอันใกล้นี้ครับ ยังไงคะ คือในเมื่อสงครามทางอากาศกลายเป็นการดวลกันผ่านหน้าจอและเครือข่ายข้อมูลจากระยะไกลนับร้อยกิโลเมตร โดยที่นักบินอาจจะไม่เคยเห็นหน้าศัตรูเลยด้วยซ้ำแล้วในระยะประชิดอาวุธก็เร็วและเลี้ยวแรงเกินกว่าที่ร่างกายมนุษย์จะทนรับแรง G ไหว ชวนให้คิดต่อไปนะครับว่า หากเทคโนโลยี AI และโดรนลบไร้คนขับ พัฒนาขีดความสามารถไปจนถึงขีดสุด บทบาทของมนุษย์ในฐานะนักบินรบบนน่านฟ้า อาจจะค่อยๆ กลายเป็นเพียงอดีตหรือตำนาน ควบคู่ไปกับภาพการบินไล่ล่าระยะประชิดแบบด็อกไฟท์ที่เราจะไม่ได้เห็นอีกต่อไปในโลกความเป็นจริงหรือไม่ครับ เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่ชวนให้พวกเรากลับไปคิดต่อได้น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ คงต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเทคโนโลยีจะพาโลกของการบินรบไปในทิศทางไหนในอนาคต